ครับที่เชียงใหม่งานไม้ดอกไม้ประดับนะครับจัดขึ้นเป็นครั้งที่41แล้วนะครับเริ่มขึ้นเมื่อวานนี้ครับโดยไฮไลท์ของงานนี้นั่นก็คือดอกทิวลิปสวยงามมากๆทั้งสีแดงสีเหลืองสีชมพูแล้วก็สีส้มกว่า 30,000 ดอกกำลังบานอย่างสวยงามเลยครับภายในส่วนจัดแสดงสวนสาธารณะหนองบวกหาดกลางเมืองเชียงใหม่ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานแล้วก็นอกจากจะได้ชมความสวยความงามนำกล้องมาถ่ายรูปเซลฟี่สวยงามแล้วอีกหนึ่งอย่างเนี่ยก็มีอุโมงค์ไม้ดอกไม้ประดับนานาพันธุ์ด้วยนะครับก็มีดอกทิวลิปมีดอกลิทูเนียหลากสีดอกกล้วยไม้อุโมงค์เนี่ยความยาวกว่า15เมตรเลยครับรวมทั้งมีส่วนจัดแสดงไม้ดอกนานาพันธุ์ที่สวยงามบริเวณรอบสระน้ำอีกนับล้านล้านดอกเลยปีนี้มีการจัดสวนไม้ดอกไม้ประดับอย่างยิ่งใหญ่เป็นปีแรกภายใต้ชื่อใต้ร่มพระบารมีพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9และเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรังกูลและยังเป็นการส่งเสริมเกษตรกรที่ปลูกไม้ดอกไม้ประดับให้มีรายได้แล้วก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะครับและในวันนี้จะมีการประกวดขบวนแห่ไม้ดอกไม้ประดับจากเชิงสะพานนวรัตน์มายังจุดนี้แหละครับก็คือสวนสาธารณะหนองบวกหาดจังหวัดเชียงใหม่ครับ